กลางมหาสมุทรอินเดียมีเส้นทางเดินเรือหนึ่งที่ยุ่งที่สุดในโลกเรียกว่าอ่าวเอเดนมันเป็นทางน้ำแคบๆระหว่างโซมาเลียกับเยเมนเรือสินค้าจากเอเชียจะพุ่งขึ้นทะเลแดงมุ่งหน้าสู่คลองสุเอตแล้วทะลุเข้าทะเลเมดิเตอร์เรเนียนในทุกๆปีเรือสินค้ากว่า 20,000 ลำแล่นผ่านที่นี่ขนของทุกอย่างที่เราซื้ออยู่ในห้างสรรพสินค้าน้ำมันจากตะวันออกกลางเสื้อผ้าจากเอเชียเครื่องจักรจากยุโรปอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์น้ำมันดิบเรียกง่ายๆว่าถ้าทะเลเส้นนี้ชะงักโลกทั้งใบก็จะชะงักไปด้วยแต่ในช่วงหนึ่งของประวัติศาสตร์เส้นทางนี้เคยกลายเป็นเขตอันตรายที่สุดในโลกเพราะจู่ๆก็มีชายหนุ่มชาวโซมาเลียออกเรือไม้ลำเล็กๆพร้อมปืนเก่าๆพวกเขาไล่ตามเรือขนาดใหญ่ปีนขึ้นไปจับลูกเรือเป็นตัวประกันแล้วโทรไปหาเจ้าของบริษัทในยุโรปเพื่อขอค่าไถ่และที่น่าตกใจก็คือมันได้ผลจริงๆและเพื่อเข้าใจว่าทำไมพวกเขาถึงเลือกที่จะทำแบบนั้นต้องย้อนกลับไปช่วงต้นศตวรรษปี 1990 โซมาเลียเคยเป็นประเทศที่มั่งคั่งด้านทะเลมีแนวชายฝั่งยาวกว่า 3,300 กิโลเมตรเต็มไปด้วยปลาหลากหลายชนิดแต่ในปี 1991 โซมาเลียได้ผ่านสงครามกลางเมืองรัฐบาลล่มสลายประเทศแตกออกเป็นเขตไม่มีตำรวจไม่มีศาลไม่มีระบบเศรษฐกิจที่มั่นคงพื้นที่แต่ละแห่งถูกปกครองด้วยชนเผ่าหรือกลุ่มติดอาวุธที่มีกำลังของตัวเองชายฝั่งที่เคยอุดมสมบูรณ์ด้วยปลาตอนนี้กลายเป็นทะเลที่ไร้เจ้าของและโลกใบนี้ก็สอนเราซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่าเมื่อพื้นที่ไหนที่ไม่มีเจ้าของจะมีใครสักคนเข้ามายึดครองใครสักคนที่ว่านั้นก็คือกองเรือประมงต่างชาติเรืออุตสาหกรรมขนาดยักษ์จากยุโรปเอเชียตะวันออกกลางแล่นเข้ามาขวาดปลาในน่านน้ำโซมาเลียโดยไม่ต้องขออนุญาตตาข่ายลากพื้นที่ทะเลครูดทุกอย่างขึ้นมาไม่เหลือให้ชาวบ้านชายฝั่งจับกินหรือขายที่เลวร้ายกว่านั้นมีรายงานจาก UN ในปี 2005 ว่าบริษัทบางแห่งลักลอบทิ้งขยะมีพิษและกัมมันตรังสีลงในทะเลโซมาเลียหลังภัยพิบัติสึนามิในปี 2004 ขยะเหล่านั้นถูกคลื่นซัดขึ้นฝั่งชาวบ้านหลายร้อยคนล้มป่วยจากการสูดไอเคมีเด็กๆมีผื่นขึ้นทั่วตัวและปลาทะเลเริ่มตายลอยเกลื่อนชายฝั่งสำหรับชาวโซมาเลียทะเลไม่ใช่แค่ที่หากินมันคือชีวิตแต่ตอนนี้ชีวิตของพวกเขาถูกปล้นไปแล้วและนี่คือจุดเริ่มต้นของการลุกขึ้นสู้ของชาวประมงเมื่อไม่มีปลารายได้หายความหวังก็หายชาวประมงเริ่มรวมกลุ่มติดอาวุธไล่ต้อนเรือต่างชาติให้พ้นน่านน้ำพวกเขาตั้งชื่อให้ตัวเองว่าโซมาลีคอสการ์ดยามชายฝั่งแห่งโซมาเลียยามชายฝั่งที่ไม่มีรัฐหนุนหลังยึดเรือได้ก็เรียกค่าปล่อยตัวเล็กๆน้อยๆหลักหมื่นดอลลาร์ในตอนแรกพวกเขาเรียกค่าไถ่เล็กน้อยจากเรือที่จับได้ 20,000 หรือ 30,000 ดอลลาร์แต่พอมีเรือลำหนึ่งยอมจ่ายทุกอย่างก็เปลี่ยนไปชาวบ้านเข้าใจทันทีว่าการจับเรือนั้นทำเงินได้มากกว่าการจับปลาบางคนได้เงินมากเท่ากับรายได้ทั้งชีวิตของพวกเขาการปกป้องท้องทะเลจึงค่อยๆเปลี่ยนกลายเป็นการปล้นเรืออย่างเต็มรูปแบบช่วงปี 2005 ถึง 2012 คือยุคทองของโจรสลัดโซมาเลียเรือสินค้าถูกปล้นเฉลี่ยเดือนละเกือบ10 ลำมีรายงานว่าเรือกว่า200 ลำถูกยึดในช่วงไม่กี่ปีค่าไถ่จากหลักหมื่นหลักแสนทะยานขึ้นสู่หลักล้านดอลลาร์เรือลำหนึ่งอาจจะต้องจ่ายค่าไถ่สูงถึง5 ล้านดอลลาร์และเงินพวกนี้มันกระจายไปทั่วหมู่บ้านชายหนุ่มที่ไม่เคยมีรายได้ซื้อข้าวอยู่ดีๆก็มีรถมีโทรศัพท์ดาวเทียมมีเรือเร็วใหม่เอี่ยมร้านกาแฟในเมืองท่าขายกาแฟแก้วละ$10มีการตั้งกองทุนโจรสลัดให้คนในหมู่บ้านร่วมลงทุนในภารกิจปล้นเรือเหมือนลงทุนหุ้นในมุมหนึ่งมันคือเศรษฐกิจทางเลือกแต่ในอีกมุมหนึ่งมันคือผลลัพธ์ของความสิ้นหวังระดับประเทศหลายคนคิดว่าโจรสลัดมีแต่เรือเล็กไล่ประกบจริงๆแล้วพวกเขาอัปเกรดได้เร็วมากจากสคิปเรือลำเล็กๆไปสู่การใช้มาสเตอร์ชิพเรือประมงหรือเรือบรรทุกขนาดกลางที่ถูกยึดมาเป็นฐานปฏิบัติการลากเรือสคิปออกไปไกลเป็นร้อยๆไมล์จากชายฝั่งเพิ่มพิสัยโจมตีทะเลเปิดพอโผล่เจอเรือสินค้าที่แล่นอยู่ช้าๆก็ปล่อยสคิปออกพุ่งปีนยึดต่อสายโทรศัพท์ดาวเทียมหลักการก็คือใช้บันไดเชือกปีนขึ้นเรือจับกัปตันไว้เป็นตัวประกันแล้วสื่อสารกับบริษัทเจ้าของผ่านโทรศัพท์ดาวเทียมบางคนพูดภาษาอังกฤษได้บางคนมีล่ามทั้งหมดนี่คือระบบที่ซับซ้อนกว่าที่เราคิดและทุกอย่าง
เกิดขึ้นภายในเวลาไม่ถึง1 ชั่วโมงเรือสินค้าส่วนใหญ่ไม่มีอาวุธลูกเรือเป็นแรงงานนานาชาติฟิลิปปินส์อินเดียยูเครนผ่านการฝึกเรื่องความปลอดภัยแต่ไม่ได้ฝึกสู้รบการตั้งรับที่ดีที่สุดของพวกเขาคือรั้วลวดหนามและฉีดน้ำแรงดันสูงซึ่งไม่ได้กันคนที่สิ้นหวังได้เสมอไปจนวันหนึ่งก็เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้ทั้งโลกหันมามอง9 เมษายน ปี 2009 เรือบรรทุกสินค้าอาลาบามาสัญชาติอเมริกันถูกโจรสลัด 4 คนเข้ายึดกลางทะเลพวกเขาจับกัปตันชื่อริชาร์ดฟิลลิปเป็นตัวประกันเรื่องนี้โด่งดังไปทั่วโลกเพราะนี่คือครั้งแรกในรอบ 200 ปีที่เรือสัญชาติอเมริกันถูกปล้นกลางทะเลรัฐบาลสหรัฐส่งเรือรบ USS Brandit และหน่วย Navy SEAL เข้าไปช่วยหลังเจรจาไม่สำเร็จหน่วยซีลยิงสไนเปอร์พร้อมกัน3 นัดสังหารโจรสลัด3 คนพร้อมกันและช่วยกัปตันไว้ได้และโจรสลัดเหลือรอดเพียง1 คนอับดุลอาลีมูเซอายุเพียง16 ปีถูกตัดสินจำคุกในอเมริกา33 ปีภาพของเด็กชายตัวเล็กถือปืนบนเรือขนาดมหึมากลายเป็นภาพจำของโลกและเหตุการณ์นี้ถูกนำไปสร้างเป็นหนังฮอลลีวูดชื่อกัปตันฟิลิปหลังเหตุการณ์นั้นโลกตะวันตกไม่ปล่อยเอาไว้นาโต้ EU สหรัฐจีนญี่ปุ่นอินเดียทุกประเทศส่งกองเรือรบเข้ามาคุ้มกันเส้นทางการค้ามีการตั้งกองกำลังร่วมชื่อ Operation Atlanta เรือทุกลำติดอาวุธมีรั้วลวดหนามล้อมรอบตัวเรือบางลำจ้าง Private Security จากบริษัทอเมริกันมาคอยถือปืนเฝ้าทะเลไม่กี่ปีต่อมาเหตุการณ์ปล้นลดลงกว่า 90% จาก100 กว่าครั้งเหลือเพียงไม่กี่ครั้งต่อปีแต่ในขณะที่โลกบอกว่าเราชนะโจรสลัดแล้วคนโซมาเลียกลับพูดว่าเรายังแพ้อยู่ทุกวันเพราะต้นเหตุของปัญหายังอยู่ครบการลักลอบจับปลาโดยต่างชาติยังคงเกิดขึ้นเศรษฐกิจในประเทศยังพังเหมือนเดิมเรือรบต่างชาติอาจคุ้มกันเส้นทางเดินเรือของบริษัทใหญ่แต่ไม่มีใครคุ้มกันชาวประมงโซมาเลียที่ยังสูญเสียรายได้ไปทุกวันสิ่งที่น่าคิดคือโจรสลัดโซมาเลียไม่ใช่เรื่องของอาชญากรรมอย่างเดียวแต่มันคือภาพสะท้อนความเหลื่อมล้ำระดับโลกที่บางประเทศร่ำรวยจากทะเลจนสร้างอาณาจักรได้ในขณะที่อีกประเทศหนึ่งต้องเสี่ยงตายกลางทะเลเพื่อกินข้าวมันคือความย้อนแย้งสุดขั้วเรือสินค้าลำหนึ่งมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์แต่ชีวิตของชายบนเรือไม้ลำเล็กๆข้างๆนั้นมีค่าประมาณเท่ากับโทรศัพท์มือถือ1 เครื่องพวกเขาไม่ได้ปล้นเพื่อความสนุกพวกเขาปล้นเพื่อมีชีวิตหลังปี 2015 สถานการณ์เงียบลงโจรสลัดจำนวนหนึ่งเลิกทำอาชีพนี้กลับไปจับปลาบางคนเปิดร้านบางคนหายเข้าสู่ตลาดแรงงานนอกระบบแต่เครือข่ายหลายเส้นทางยังไม่ขาดหลายพื้นที่ชายฝั่งยังยากจนเรือผิดกฎหมายยังเล็ดลอดมีเหตุการณ์พยายามจี้เรือปะปายให้เห็นเป็นสัญญาณเตือนบทเรียนของอ่าวเอเดนสั้นๆคือเราจะไม่สามารถหยุดโจรสลัดได้ด้วยเรือรบหากยังไม่ยอมแก้เหตุผลที่ทำให้พวกเขาต้องกลายเป็นโจรตั้งแต่แรกคุณต้องหยุดด้วยงานรัฐที่ทำงานได้สิทธิ์ทำกินในทะเลของคนชายฝั่งและการบังคับใช้กฎหมายต่อเรือต่างชาติที่มาขูดรีดทรัพยากรไม่อย่างนั้นคลื่นลูกใหม่จะกลับมาเสมออาจจะไม่พรุ่งนี้แต่อีกไม่นานเรื่องของโจรสลัดโซมาเลียไม่ใช่แค่เรื่องของทะเลแต่มันคือเรื่องของโลกทั้งใบที่ยังไม่ยอมรับว่าบางทีคนที่เราเรียกว่าโจรอาจจะเป็นคนที่ถูกปล้นก่อนใครทั้งหมด